ไม้ครับพานุพงศ์มณีวงศ์ครับหรือว่าไม้ระยองครับเพราะว่าการเมืองคือเรื่องของการออกนโยบายเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนครับใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมกับกระบวนการยุติธรรมในการต่อสู้คดีเราไม่สามารถที่จะเบิกพยานและหลักฐานในการต่อสู้ได้นะครับเราไม่สามารถที่จะต่อสู้กับคนที่เรากล่าวถึงได้ทั้งที่คนที่ตัดสินเราคือคนที่ก้มหัวให้เขาในตอนนั้นที่จะตัดสินเราอะไรอย่างเงี้ยครับเอาจริงๆเรื่องการโดนคุกคามอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกคุกคามมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นไม้ระยองด้วยซ้ำก่อนไม่ว่าจะเป็นมีโทรศัพท์โทรมาข่มขู่มีการประกบขับรถประกบปาดหน้าหรือมีการลอบยิงต่างๆนะครับเราต้องเข้าเรือนจำเพราะว่าถูกฝากขังโดยที่เรายังไม่ถูกตัดสินว่าเป็นคนผิดเนี่ยผมเข้าเรือนจำไปทั้งหมด6 รอบเกือบ2 ปีเป็นถือเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าทุกคนรู้ครับว่าการออกมาจากประเทศด้วยสถานการณ์ที่เป็นเรื่องของการเมืองเนี่ยเราจะไม่สามารถกลับไปในประเทศไทยได้อีกแต่ทั่วโลกที่เขาขอลี้ภัยอะครับทุกคนมีเหตุจำเป็นและการไม่พูดถึงเรื่องกระบวนการเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อรักษาชีวิตของคนทั่วโลกครับเอาจริงๆเราต้องบอกตรงว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะได้ไปประเทศไหนครับมันไม่ใช่ว่าโอ้ฉันอยากไปยุโรปแล้วฉันจะได้ไปยุโรปหรือฉันอยากได้ประเทศแคนาดาแล้วจะได้ไปแคนาดาอย่างเงี้ยเหมือนเราลอยลำอยู่กลางทะเลโดยที่ไม่รู้ว่าชายฝั่งอยู่ที่ไหนครับผมไม่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติได้ในตอนที่รอกระบวนการตอนนั้นนะเนาะใช่ครับแล้วก็ผมต้องอยู่ในห้อง3x4 เมตรเป็นระยะเวลานานมากๆคนแคนาดาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ nice มากๆนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีที่นี่เสียภาษีแพงมากนะครับเสียภาษีแพงมากแต่สิ่งที่ได้มาคือสวัสดิการที่ดีด้วยผมรู้สึกว่าการแสดงออกเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้เนาะมันเป็นสิทธิและเสรีภาพของเราในตัวอยู่แล้วที่เราตั้งแต่เกิดมาคือความสัมพันธ์คือให้เราแสดงออกด้วยความสัตย์จริงให้เราแสดงออกด้วยความบริสุทธิ์ใจที่เราอยากเปลี่ยนแปลงจริงๆแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเรากลับไปแล้วเราทำอะไรได้เราทำอะไรให้มันดีขึ้นได้เราก็พร้อมที่จะกลับไปสวัสดีครับFromm Thailand วันนี้พามาพบกับคุณไม้ระยองนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวไทยซึ่งปัจจุบันเป็น Permanent Resident หรือผู้มีถิ่นที่อยู่ถาวรที่ประเทศแคนาดาในคลิปนี้เราจะคุยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของไม้ระยองการย้ายถิ่นฐานชีวิตในแคนาดาร่วมฟังมุมมองทางความคิดของคุณไม้ทั้งที่เกี่ยวและไม่เกี่ยวกับการเมืองเชิญรับชมได้เลยครับสวัสดีครับ Fromm Thailand นะครับวันนี้ก็อยู่กับคุณไม้พานุพงศ์นะครับหรืออีกชื่อนึงก็คือคุณไม้ระยองนะครับก็คือเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ประเทศไทยที่ตอนนี้เป็น Permanent Resident ที่ประเทศแคนาดานะครับก็เบื้องต้นเดี๋ยวให้น้องไม้แนะนำตัวสั้นๆนิดหนึ่งนะครับครับไม้ครับพานุพงศ์มณีวงศ์ครับหรือว่าไม้ระยองครับโอเคครับผมในเบื้องต้นเราจะคุยกัน4หัวข้อหลักๆนะครับก็คือเริ่มต้นแต่จุดเปลี่ยนหรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณไม้มาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับการลี้ภัยชีวิตใหม่ในแคนาดาแล้วก็มุมมอง attitude ทั้งที่เกี่ยวกับการเมืองและไม่ได้การเมืองนะครับก็เดี๋ยวเริ่มต้นก็ได้ถามนะอะไรคือจุดเปลี่ยนนะฮะที่ทำให้น้องไม้มาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ประเทศไทยเอาจริงๆสมัยตอนไม้เรียนอยู่ม.ปลายอะครับไม้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของsocial worker มากนะครับเรื่องของการพัฒนาสังคมเรื่องของมนุษย์เรื่องของการช่วยเหลือประชาชนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำกิจกรรมแล้วก็ทำงานเรื่องพวกนี้มาโดยตลอดนะครับจนพอมาหลังจากจบม.ปลายอะครับก็ได้เข้าไปทำงานในพัฒนาสังคมของจังหวัดก็เลยได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนนะครับแล้วก็อีกทั้งหนึ่งตัวเราเองอะครับเป็นครอบครัวยากจนเนาะการได้รับสวัสดิการของรัฐต่างๆมันค่อนข้างยากหรือการเข้าถึงสวัสดิการรัฐมันค่อนข้างยากครับมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่เราสามารถที่จะทำหรือว่าเปลี่ยนมันได้เราก็อยากจะทำครับมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งที่เราเข้ามาสนใจเกี่ยวกับงานทางด้านสังคมแล้วก็เรื่องของการเมืองมากขึ้นเพราะว่าทุกๆเรื่องในชีวิตของเราในชีวิตประจำวันนะครับมันเกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งหมดเพราะว่าการเมืองคือเรื่องของการออกนโยบายเ
พื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนครับ โอเคครับผมแล้วก็ในตอนนั้นตองไมได้ทำเรื่องอะไรครับที่ทำให้เป็นกระแสขึ้นมาในตอนนั้นนะครับไม่ทำเป็นการสร้างกลุ่มเยาวชนของตัวเองในจังหวัดนะครับแล้วก็มุ่งประเด็นไปถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตของไม้ก็รวมไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของปัญหาปากท้องเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของการคมนาคมต่างๆรวมอยู่ในนั้นเพื่อให้มีเป้าหมายทั้งหมดไปสู่ของคำว่าคุณภาพชีวิตที่ดีทีนี้ครับปัญหามันอยู่ที่ว่าในจังหวัดระยองเป็นเมืองที่มี GDP อันดับ1ของประเทศนะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอย่างมากแต่คุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในจังหวัดระยองครับส่วนมากจะได้รับผลกระทบเรื่องสุขภาพนะครับมันมีความเกี่ยวโยงกันอีกอย่างหนึ่งก็คือมีปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการปล่อยน้ำเสียการไม่เอาน้ำเข้าไปบำบัดในโรงบำบัดน้ำตามธรรมาภิบาลหรือว่าการละเมิดธรรมาภิบาลของอุตสาหกรรมครับเพราะมันเป็นจังหวัดที่แบบว่ามีอุตสาหกรรมหนักเยอะเนาะใช่ครับแล้วก็ทั้งที่จังหวัดระยองเนี่ยได้ธรรมาภิบาลระดับ4นะครับรางวัลธรรมาภิบาลระดับ4ถือว่าเป็นลำดับที่ดีที่สุดในประเทศแต่เรื่องจริงคือแย่มากๆนะครับในเรื่องของการกระทำต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องของการช่วยเหลือในสถานการณ์โควิดณตอนนั้นนะครับก็เลยเกิดมาเป็นไม้ระยองขึ้นมาหลังจากที่ไปชูป้ายกับนายกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากที่สถานการณ์โควิดมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจังหวัดระยองก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากรัฐบาลนะครับแล้วเราเลยอยากจะหาวิธีการที่จะให้ประชาชนเนี่ยอยู่ร่วมกับสถานการณ์เนี้ยให้ได้โดยที่พึ่งพาตัวเองได้แล้วก็หลังจากที่มันเกิดเป็นเหตุการณ์ขึ้นมาครับมันก็มีในเรื่องของการไปขึ้นปราศัยในเวทีการเมืองต่างๆในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับเดี๋ยวพี่ตัดนิดนึงก็จากระยองที่ไปกรุงเทพเนี่ยคือจำเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เราเริ่มต้นหรือเปล่าด้วยครับก็พอหลังจากที่เรารู้อะครับว่าปัญหามันคืออะไรมันเกิดขึ้นจากอะไรใครได้รับผลกระทบและใครเป็นผู้ทำให้มันมีผลกระทบแล้วพอเรารู้เรื่องของพวกนี้แล้วอะครับเรามีเวทีในการแสดงออกอะครับเราก็ใช้เวทีนั้นในการแสดงออกแล้วก็ไปพูดในเรื่องนี้เนาะใช่ครับแล้วก็ในช่วงนั้นก็จะมีในเรื่องของการถมทะเลจริงๆเรื่องของการถมทะเลมันก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ค่อนข้างหนักหน่วงแล้วเป็นปัญหามันไม่ใช่แค่คนจังหวัดระยองอย่างเดียวแต่มันเป็นปัญหาของคนทั่วประเทศเพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติมันคือทรัพยากรของเราทุกคนใช่ไหมครับทีเนี้ยผมก็เริ่มต่อต้านเรื่องนี้ตั้งแต่ทำ EIA ก็คือประชาคมอะครับตั้งแต่แรกๆเลยเพราะว่าตอนนั้นใช้ม.44 ในการเข้ามาจัดการเรื่อง EIA ก็คือใช้ม.44 เข้ามาลัดขั้นตอนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการประท้วงหรือไม่ให้เกิดการขัดขวางในโครงการระเบียงเศรษฐกิจของภาคตะวันออกครับมันก็ทำให้เราต้องใช้พื้นที่ต่างๆที่เรามีแสดงให้กับประชาชนได้เห็นว่าตอนนี้กำลังเกิดปัญหาอะไรอยู่แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะมีผลกระทบกับพวกเราอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเลยครับก็จากเหตุการณ์นั้นนะเนาะจากที่เราไปใช้เวทีในการแสดงความคิดเห็นนะเนาะมันนำมาสู่เหตุการณ์ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะตัดสินใจออกจากประเทศไทยได้ยังไงครับจริงๆต้องบอกว่ามันใช้ระยะเวลานานมากเลยนะครับในช่วงนั้นเนาะใช่ครับผมเริ่มไปปราศัยเนาะผมเริ่มไปขึ้นเวทีพูดปราศัยเนี่ยตั้งแต่วันที่16 กรกฎาคม 63ปี63ใช่ครับแล้วมันก็ยาวเรื่อยมานะครับจนที่มันจะต้องตัดสินใจเพราะว่าผมเนี่ยได้รับคดีจากการชุมนุมเป็นจำนวนมากนะครับถามว่าทำไมถึงต้องออกมาใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมกับกระบวนการยุติธรรมในการต่อสู้คดีเราไม่สามารถที่จะเบิกพยานและหลักฐานในการต่อสู้ได้นะครับเราไม่สามารถที่จะต่อสู้กับคนที่เรากล่าวถึงได้ทั้งที่คนที่ตัดสินเราคือคนที่ก้มหัวให้เขาในตอนที่จะตัดสินเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีปัจจัยหลายอย่างมากๆที่ทำให้เราจะต้องออกจากประเทศไทย
ระหว่างในการต่อสู้นะฮะมีการรู้สึกถูกคุกคามหรือว่ารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยที่ประเทศไทยบ้างไหมครับเอาจริงๆเรื่องการโดนคุกคามอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกคุกคามมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นมารี่ยองด้วยซ้ำมันจะต้องย้อนกลับไปกับบอกกับพี่นิดนึงว่าครับก่อนหน้านั้นที่ไม้ทำเรื่องปัญหาของจังหวัดระยองไม้ก็ถูกคุกคามมาตลอดไม่ว่าจะเป็นมีโทรศัพท์โทรมาข่มขู่มีการประกบขับรถประกบปาดหน้าหรือมีการลอบยิงต่างๆนะครับก็คือเขาอาจจะแค่ข่มขู่แหละคือถ้าเขาเอาจริงก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะอันนี้พูดกันแบบสนุกแต่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้สนุกเนาะเพราะว่าปัญหาในพื้นที่เนี่ยกับผู้มีอิทธิพลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบหนักหน่วงมากกับการต่อสู้นะครับแล้วก็หลังจากที่เข้ามาเป็นเข้ามาปราศัยเข้ามาอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยติดตามตลอด24ชั่วโมงเราถูกศาลสั่งห้ามออกจากบ้าน24ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับเราต้องเข้าเรือนจำเพราะว่าถูกฝากขังโดยที่เรายังไม่ถูกตัดสินว่าเป็นคนผิดเนี่ยผมเข้าเรือนจำไปทั้งหมด6รอบเกือบ2ปีแล้วก็หลายๆอย่างก็ผนวกกันไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเราที่ถูกคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆเราหรือหลายๆคนที่เคยมีรูปคู่กับเราทุกคนจะถูกไปถามในประวัติของเราไปถามว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงรู้จักกันยังไงนิสัยใจคอเป็นยังไงซึ่งนั่นคือการคุกคามทั้งตัวเราและคนรอบตัวเรามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับเราแล้วก็คือเป็นปัจจัยหลักเนาะที่ทำให้ไม้ขอลี้ภัยเนาะใช่แล้วพี่จะถามถึงขั้นตอนในการลี้ภัยฮะก็หลังจากไม้ตัดสินใจว่าต้องลี้ภัยปุ๊บเนี่ยก็ช่วงนั้นลำบากใจไหมฮะที่ว่าต้องพัดพากจากเพื่อนร่วมอุดมการณ์หรือว่าจากครอบครัวอะไรเงี้ยฮะเป็นการตัดสินใจที่ลำบากไหมถือเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าทุกคนรู้ครับว่าการออกมาจากประเทศด้วยสถานการณ์ที่เป็นเรื่องของการเมืองเนี่ยเราจะไม่สามารถกลับไปในประเทศไทยได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มากพี่เข้าใจว่าขั้นตอนการลี้ภัยเนาะมันค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วเป็นความลับด้วยเพราะว่ามันจะกระทบถึงคนที่กำลังจะตามมาในอนาคตเนาะพี่อยากทราบประมาณคร่าวๆว่าไม้สามารถเรื่องอะไรที่ไม้สามารถบอกได้บ้างบอกว่าเราส่งเรื่องไปที่ UNHCR เนาะที่เป็นของสหประชาชาติที่ดูแลเรื่องเนี้ยแล้วมันจะมีอะไรที่ไม้สามารถเปิดเผยได้ที่จะไม่กระทบต่อเพื่อนๆบ้างไหมครับอันนี้ต้องบอกว่าต้องสงวนความคิดเห็นครับเพราะว่าในทุกๆกระบวนการมีความสำคัญเป็นอย่างมากมันไม่ใช่แค่เรื่องของกระบวนการอย่างเดียวแต่มันคือเรื่องของชีวิตของหลายๆคนมันไม่ใช่แค่เพื่อนไหมหรือคนที่อยู่ในไทยอย่างเดียวทุกคนที่กำลังขอลี้ภัยในการขอกระบวนการเหล่านี้มันคือการรักษาชีวิตพวกเขาไม่ว่าจะเป็นผู้ลี้ภัยในโซนพม่าที่ขอลี้ภัยจากสงครามผู้ลี้ภัยจากประเทศเพื่อนบ้านเราต่างๆที่เขาในทั่วโลกที่เขาขอลี้ภัยอะครับทุกคนมีเหตุจำเป็นและการไม่พูดถึงเรื่องกระบวนการเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อรักษาชีวิตของคนทั่วโลกครับงั้นพี่ถามง่ายๆอย่างว่าระยะเวลาตั้งแต่เราขอลี้ภัยจนไปประเทศที่2ก่อนจะมาประเทศปลายทางเนี่ยส่วนใหญ่จะกินเวลานานไหมแล้วเราสามารถเลือกประเทศปลายทางได้ไหมอันนี้ไหมพอจะตอบได้ไหมครับจริงๆเราต้องบอกตรงว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะได้ไปประเทศไหนครับมันไม่ใช่ว่าฉันอยากไปยุโรปแล้วฉันจะได้ไปยุโรปหรือฉันอยากได้ประเทศแคนาดาแล้วจะได้ไปแคนาดาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยครับว่าเรามีผลงานมากน้อยแค่ไหนในการที่จะอยู่คือเอาจริงๆก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆเลยเนาะที่เราจะได้ไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเพราะว่าแต่ละที่ culture ของแต่ละพื้นที่มันก็ต่างกันนะครับเหมือนมาอยู่ที่นี่ culture ของคนแคนาดาเองมันก็ต่างหรือถ้าสมมุติเราไปอยู่ฝรั่งเศสไปอยู่เยอรมันอะไรต่างๆภาษามันก็แตกต่างไปอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เราไม่สามารถเลือกได้หรอกครับว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนแล้วก็กระบวนการค่อนข้างยาวนานเหมือนเราลอยลำอยู่กลางทะเลโดยที่ไม่รู้ว่าชายฝั่งอยู่ที่ไหนครับเราไม่รู้เลยว่าประเทศไหนจะเป็นคนตอบรับเราความรู้สึกในตอนนั้นฮะระหว่างที่เราอยู่ประเทศที่2เนี่ยจนมาถึงเนี้ยมันก็คือรู้สึกกดดันหรือว่ายังไงบ้างไหมฮะแน่นอนครับการออกมาอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศตัวเองเนี่ยมันกดดันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยความที่อย่างไม้เองเนี่ยเป็นหนึ่งในแกนนำทำให้เราเนี่ยถูกตามล่าจากเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
ผมไม่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติได้ในตอนที่รอกระบวนการ ขั้นตอนนั้นนะเนาะใช่ครับแล้วก็ผมต้องอยู่ในห้อง3 คูณ 4 เมตร อือฮึ เป็นระยะเวลานานมากๆต้องบอกงี้นานมากๆนะครับ อยู่แต่ในห้องอย่างเดียวอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวไม่สามารถออกไปไหนได้ มันมีทั้งความหวาดกลัวมันมีทั้งความเคว้งคว้างมันมีทั้งความเหงา มันมีทั้งความอยากสู้ ความอยากเอาชนะมันมีทั้งความหวังทุกอย่างมันเขาปนกันไปในสถานการณ์ตอนนั้นนะครับแต่สุดท้ายเราก็ได้มาอยู่ที่แคนาดาเนาะใช่ครับใช่ก็เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับจะถามถึงชีวิตในแคนาดานะครับครับหลังจากน้องไม้ยื่นลี้ภัยแล้วได้ทราบว่าประเทศเป็นปลายทางเป็นแคนาดาหลังจากเขาตอบรับเนี่ยไม้มีสิทธิ์เลือก province หรือ city ในแคนาดาไหมครับไม่มีสิทธิ์เลือกครับก็ตอนนั้นก็ทาง IRCC เนาะเป็นหน่วยงานที่รับคนเข้าเนี่ยก็ถามไม้ว่าแบบอยากให้ไม้อยากไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยในแคนาดาใช่ครับแต่ด้วยความที่อย่างนึงต้องสารภาพตรงๆว่าเราไม่เคยไปต่างประเทศเนาะเราเลยไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงไหนอะไรยังไงแต่ก็หาข้อมูลเบื้องต้นมาว่าแบบที่ไหนที่มันอบอุ่นที่สุดเราอยู่ในเมืองร้อนมาก่อนนะพี่เข้าใจใช่ไหมพออยู่ดีๆจะกระโดดไปเมืองหนาวเลยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบทำตัวลำบากก็เลยบอกเขาแค่ว่าแบบยูเลือกให้เราได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เลยได้มาตกที่นี่ใช่ครับก็น้องไมค์ก็อยู่มาสักพักแล้วพี่ถามเรื่องการปรับตัวเนาะที่นี่เป็นไงบ้างเรื่องงานสังคมภาษาหรือวัฒนธรรมเอาเรื่องสังคมก่อนสังคมเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องสังคมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างคนแคนาดาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ nice มากๆนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีนะครับแล้วก็ยังไม่เจอการเหยียดอะไรต่างๆแล้วก็อีกอย่างนึงคือเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆรู้สึกโอเคมากๆนะครับส่วนเรื่องงานก็ค่อนข้างที่จะโอเคกับงานมากๆในตอนนี้แล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่ว่าคุณจะลาคุณจะป่วยคุณจะอะไรก็ตามก็คือคุณสามารถใช้สิทธิ์คุณได้เต็มที่มันไม่ได้เหมือนไทยว่าแบบถ้าบอกว่าจะลาแล้วจะต้องมานั่งถามกันต่อว่าลาไปไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยที่นี่คือถ้าลาก็คือลาป่วยก็คือป่วยจบไม่มีคำถามต่อแล้วก็รายได้ที่ได้จากงานก็สามารถ cover ค่าใช้จ่ายที่นี่ได้โอ้ใช่ครับมีเหลือเก็บเลยพี่ในฐานะที่ไม้อพยพมาเนาะก็คือของ UNHCR ก็จะมีช่วยเหลือ1 ปีเนาะแล้วตอนนี้ต่อให้เขาไม่ช่วยเหลือเราก็สามารถเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงตัวเองแล้วมีเหลือเก็บส่งไปให้ที่บ้านได้ด้วยใช่ครับโอ้เยี่ยมเลยครับแล้วเรื่องภาษามีติดอะไรไหมครับก็ในตอนแรกๆก็ต้องบอกตรงๆว่าก็ยังติดเรื่องภาษาอยู่นะครับพอเริ่มใช้ชีวิตเริ่มศึกษาเริ่มเปิดใจกับการทำงานกับเพื่อนชาวต่างชาติเราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเขามีส่งให้เราไปเรียนภาษาอังกฤษฟรีด้วยใช่ครับแล้วตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ครับเพราะว่าอย่างนึงคือเราต้องใช้เลเวลภาษาในการที่จะไปสมัครเป็นซิติเซนต่อครับงั้นในฐานะที่ไม้มาจากในฐานะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเนาะพี่อยากถามสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกที่แคนาดารวมถึงระบบยุติธรรมของที่เนี่ยเปรียบเทียบกับประเทศไทยเนี่ยแตกต่างกันหรือเหมือนอะไรกันยังไงบ้างครับความแตกต่างมีแน่นอนครับในเมืองเสรีภาพกับประเทศไทยนะครับสำหรับที่นี่แล้วนะครับในทุกๆวันเนี่ยจะมีเรื่องของการประท้วงในหลายๆเรื่องถ้าพี่เอผ่านที่สภาเนาะทุกวันจะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของเด็กเรื่องของทุกวันเสาร์ก็จะมีเรื่องของปาเลสไตน์นะครับแล้วก็เรื่องของสัตว์เรื่องของอะไรต่างๆมีหลากหลายมากในการประท้วงของที่นี่นะครับคือข้อดีของที่นี่คือเขาเปิดโอกาสเปิดพื้นที่รวมถึงถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างทุกวันเสาร์บ่ายโมงที่จะมีการเดินขบวนของคนที่เรียกร้องเรื่องของปาเลสไตน์เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับพี่น้องเหล่านี้มาเอื้อให้กับคนที่มาประท้วงด้วยเนาะใช่ครับคือทุกคนมีสิทธิ์ทำคนมีสิทธิ์ใช้ชีวิตปกติกับคนที่อยากเรียกร้องเขาก็จะมีการอำนวยความสะดวกให้ไม่ว่าจะเป็นมีรถนำขบวนมีรถตามมีตำรวจดูแลตลอดนะครับซึ่งก็คือแตกต่างกับที่ไทยแน่นอนครับแตกต่างแน่นอนครับถ้าเป็นที่ไทยนี่การออกมาเรียกร้องมันเปรียบเสมือนเขามองเจ้าที่รัฐมองเราว่าเป็นอาชญากรเลยด้วยซ้ำมันไม่ได้เหมือนที่นี่คือทุกคนต่างใช้สิทธิ์ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับการใช้สิทธิ์ของตัวเองมากกว่าครับ
ก็ตอนนี้น้องไมค์ก็อยู่ที่วิกตอเรียเนาะถ้าพี่ให้เลือกได้ทีหนึ่งอ่ะถ้าให้ย้ายโพวินได้อยากจะย้ายไปที่ไหนไหมฮะ ยังอยู่ที่เดิมครับ ชอบที่นี่แล้ว ชอบที่นี่แล้วครับหนึ่งคือความเงียบสองคือธรรมชาติที่นี่มีสวนสาธารณะเป็นพันแห่ง ครับ เนาะแล้วก็อย่างไม้นี่ชอบไปสวนสาธารณะใหญ่เบคอนฮิลอย่างเงี้ยครับก็จะไปเจอสัตว์หลากหลายมากมายอะไรเงี้ยก็คือไลฟ์สไตล์เราแมทกับที่นี่แล้วใช่ครับลองบอกข้อดีข้อเสียของแคนาดาให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับหลังจากอยู่มาสักพักแล้วเอาข้อดีก่อนเลยกันโอเคในเรื่องของแคนาดานะข้อดีคือเรื่องของคมนาคมสิ่งที่ผมเห็นแบบชัดๆเนาะเราไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์ส่วนตัวก็ได้เราก็สามารถเดินทางไปไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่ไกลจากตัวเมืองไปเป็นชั่วโมงในการเดินทางเงี้ยเราก็จะมีรถสาธารณะแล้วตรงเวลาด้วยใช่ครับแล้วก็นี่แหละคือสิ่งสำคัญมากๆคือเรื่องของความตรงเวลาเพราะว่าแต่ละคนมีรูทีนที่แตกต่างกันเนาะพี่เนาะพอเวลามันมีรูทีนหรือกิจวัตรประจำวันที่มันแตกต่างกันเนี่ยการที่จะต้องเป๊ะเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับในการเดินทางในการพบปะในการเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนข้อเสียมีไหมครับข้อเสียของที่นี่นะครับที่ไม่เห็นนะก็จะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าสาธารณสุขที่นี่ยังค่อนข้างแย่อยู่ใช่ครับใช้เวลารอนานคือที่นี่คือเขาขาดบุคลากรใช่ครับได้ยินมานี่เป็นข้อเสียของแคนาดาใช่ครับก็ในฐานะที่ตอนอยู่ที่ไทยน้องไม้เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเนาะก็ตอนนี้เราย้ายประเทศมาแล้วตอนนี้บทบาทของเราเนี้ยเราสามารถทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้บ้างในฐานะที่เราเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวไทยที่อยู่ในต่างประเทศเอาจริงตอนนี้ในสิ่งที่ไม่ดำเนินการอยู่คือการบอกกล่าวกับเพื่อนๆในแคนาดาเนาะรวมถึงเครือข่ายคอนเนคชั่นต่างๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศที่ฉันมาเกิดอะไรกับฉันที่อยู่ณตรงนี้เพื่อนหลายคนไม่เคยรู้ว่าปัญหาของกฎหมายเช่น112เป็นยังไงไม่เคยรู้ว่าบริบททางการเมืองของประเทศไทยเป็นยังไงหรือไม่เคยรู้ว่าปัญหาที่ประเทศไทยเป็นยังไงเพราะว่าเวลาเราพูดกับฝรั่งอะครับถ้าเราบอกว่าเรามาจากประเทศไทยปุ๊บฝรั่งจะมีภาพความสวยงามในสถานที่ของประเทศไทยเป็นอย่างมากเนาะแต่เราไม่รู้เขาไม่รู้เลยว่าปัญหาในเชิงลึกจริงๆมันมีอะไรบ้างนะครับเราก็พยายามอธิบายให้เขาฟังแล้วเขาก็ค่อนข้างสนใจอะครับเพราะว่าคือความสวยที่ตามันเห็นน่ะกับความจริงที่เขาไม่เห็นแต่เขาฟังจากเราอ่ะมันค่อนข้างแตกต่างกันอย่างไม้บอกกับเพื่อนฝรั่งว่าแบบที่บ้านฉันมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่เชื่อแล้วแบบจริงเหรอเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้เรื่องแบบนี้ในบ้านเรา What happened in Thailand อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าประเทศไทยประเทศที่ nice มากเลยนะเป็น good place ที่ดีมากๆสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละคือสิ่งที่ไม้กำลังดำเนินการหรือกำลังทำอยู่อย่างน้อยอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าการขายประเทศตัวเองอะพี่แต่มันคือการที่อยากให้ทุกคนได้ follow ในประเทศไทยเพื่อที่จะกดดันกับพวกผู้มีอำนาจให้เขาได้มีการทำอะไรที่มันดีขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้อายต่อสายตาของนานาชาติผมว่าพี่น่าจะเก็ตกับเรื่องเหล่านี้เนาะแล้วก็มันไม่ใช่การทำร้ายประเทศหรือบ้านที่เราอยู่แต่มันคือมันเหมือนกับคือเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราเจอเขามีไอเดียหรือมีข้อดีอย่างไรบ้างบางคนเขาสามารถคิด innovation ที่ดีเพื่อที่จะตอบโจทย์กับปัญหาของทั่วโลกได้เลยอย่างเงี้ยครับมันก็ใช้ไอเดียของเราเนาะมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันเพื่อหาข้อประโยชน์ดีๆในการที่จะกลับไปทำหรือเสนอไปยังผู้มีอำนาจในไทยใช่ครับก็อยากฝากอะไรถึงผู้มีอำนาจหรือว่ากระบวนการของประเทศไทยเอาจริงๆผมต้องบอกพี่ตรงๆอย่างนี้ว่าตั้งแต่ผมไปอยู่แคนาดาเนี่ยสิ่งสำคัญของแคนาดาคือสวัสดิการเนาะแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับสิ่งที่ผมมองจากที่นี่แล้วก็มองกลับไปที่ไทยความสำคัญคือที่นี่เสียภาษีแพงมากนะครับเสียภาษีแพงมาก
แต่สิ่งที่ได้มาคือสวัสดิการที่ดีด้วยอย่างที่ผมบอกไปเรื่องการคมนาคมเรื่องการใช้ชีวิตสิ่งแวดล้อมเรื่องของมลพิษต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีนะครับคือถ้าผมมองกลับไปที่ไทยหรืออยากจะบอกคนไทยแล้วกันไม่บอกไปถึงผู้มีอำนาจหรอกพี่ผมคิดว่าผู้มีอำนาจมันพูดว่ามันได้ไหมได้นะคือผู้มีอำนาจคือถ้าเขาต้องการทำจริงๆมันจะไม่เกิดการเล่นเกมทางการเมืองกันเข้าใจไหมพี่แล้วก็ผมคิดว่าถ้าผู้มีอำนาจเขามีความสามารถจริงๆประเทศไทยมันคงไม่กำลังพัฒนาอยู่จนถึงทุกวันนี้จริงๆคำว่ากำลังพัฒนาเนี่ยผมได้ยินมาตั้งแต่ผมอยู่ป .1 จนตอนนี้ผมอายุจะ30ละก็ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่คืออยากจะบอกไปถึงประเทศไทยแล้วกันอยากไปถึงพี่น้องประชาชนว่าการเสียภาษีครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็แต่ผมเข้าใจในบริบทของคนไทยนะที่ต้องพูดก่อนโดนทัวร์ลงเดี๋ยวช่องพี่โดนทัวร์ลงด้วยหมายความว่าคือการเสียภาษีสูงเนี่ยมันต้องได้การตอบแทนที่ดีใช่อย่างที่เนี่ยเรายอมเสียภาษีเพราะว่าเราได้ทุกอย่างที่ดีกลับมาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องลมหายใจเราที่การจัดการขยะอะไรต่างๆเลยอย่างเงี้ยผมอยากให้ที่ไทยเป็นแบบนั้นบ้างแต่สำคัญก็คือเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราในฐานะพลเมืองด้วยโอเคครับแล้วในเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยการแสดงออกอยากฝากอะไรถึงเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่ไทยหรือเยาวชนนะฮะที่มีความกำลังแสดงออกทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าการแสดงออกเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้เนาะมันเป็นสิทธิและเสรีภาพของเราในตัวอยู่แล้วที่เราตั้งแต่เกิดมานะครับมันไม่ควรมีอะไรมาจำกัดความเห็นของเรานะครับในตอนเด็กๆบอกว่าให้เรากล้าแสดงออกพอวันหนึ่งเราโตมาการกล้าแสดงออกของพวกเรากลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงมันก็ค่อนข้างย้อนแย้งในการสอนเรามานะครับครับผมคือความสำคัญคือให้เราแสดงออกด้วยความสัตย์จริงให้เราแสดงออกด้วยความบริสุทธิ์ใจที่เราอยากเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วก็สำคัญที่สุดเลยคือถ้าคุณคิดว่าอะไรที่มันสามารถเปลี่ยนได้ก็ขอแค่ออกมาเปลี่ยนมันถ้าในอนาคตเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะกลับประเทศไทยได้ฮะแล้วสามารถแสดงความรู้สึกหรือแสดงความเห็นได้ไม่จะกลับไปไหมแล้วถ้าไม่กลับไปสิ่งแรกที่ไม่จะทำคืออะไรครับคือใครๆก็อยากกลับบ้านนะพี่อันนี้พูดกันตรงๆเราก็อยากกลับบ้านแต่ถ้ากลับไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้มันก็เลือกที่จะไม่กลับดีกว่าแต่ถ้ากลับคือไม่กลับถ้าทำคือมั่นใจว่าทำอะไรไม่ได้หรือว่ายังไงคือถ้าพี่ถามไหมนะตอนนี้ต้องบอกตามตรงว่ามันทำอะไรไม่ได้แน่ๆถ้าเรากลับไปแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเรากลับไปแล้วเราทำอะไรได้เราทำอะไรให้มันดีขึ้นได้เราก็พร้อมที่จะกลับไปนะครับโอเคครับผมก็สุดท้ายนี้มีอะไรฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่ไหมครับก็เอาจริงๆการเป็นผู้อพยพหรือคนที่จะเรียกว่าลี้ภัยก็ได้เนาะจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับแต่จริงๆแล้วอย่างผมเองผมไม่ได้รับสถานะผู้ลี้ภัยแต่ผมได้รับสถานะ permanent resident นะครับสิ่งสำคัญคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายของใครคนหนึ่งที่จะต้องตัดสินใจอะไรใหญ่ๆมันไม่ใช่ความสะดวกสบายในการออกมาอยู่ในต่างประเทศหลายคนคิดว่าการอยู่ต่างประเทศแล้วมันสบายมันสะดวกมันดีมันเลิศมันเพอร์เฟกต์แต่จริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามความสำคัญคือคุณเอาตัวรอดได้หรือเปล่าคุณสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ไหมคุณสามารถที่จะเข้ากับสังคมนั้นได้หรือเปล่าคุณจะปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่คุณเจอได้ไหมนั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่เรามาอยู่ในต่างประเทศมันไม่ใช่ว่ามาอยู่ต่างประเทศแล้วมันจะดีมันมีอะไรหลายอย่างที่เราจะต้องดำเนินการหรือว่าต้องปรับตัวอีกเยอะแยะมากมายครับพี่ขอย้อนไปตอนนั้นเนาะก็ว่าหมายตอนนี้ไม้เป็น PR แล้วไม้ได้ตั้งแต่วันที่มาแลนด์ที่แคนาดาแรกๆเลยก็คือในส่วนของการลี้ภัยเนี่ยพี่ทราบมาว่าบางคนเนี้ยมาปุ๊บก็อาจจะยังไม่ได้ PR บางคนรอ2ปี3ปี10ปีอะไรเงี้ยในกรณีของไม้เนี่ยทำไมถึงได้เลยครับอย่างไม้ครับได้รับการพิจารณาเป็น Human Rights Defender นะครับเป็นนักสิทธิมนุษยชนมันก็เลยทำให้เราถูกมองในแง่บวกอีกอย่างหนึ่งคือเรามีผลงานในเรื่องของการทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมและ connection กับเยาวชนมันเลยทำให้รัฐบาลพิจารณาเราเร็วขึ้นเขาก็เลยให้เราณวันนั้นเลยเนาะโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับน้องไม้
ครับผมสวัสดีครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมุมมองความคิดของคุณไม้ระยอง ส่วนตัวผมเชื่อว่าทุกคนย่อมมีมุมมองทางความคิดที่แตกต่างกัน ท้ายที่สุดแล้วถ้ามันจะเป็นไปเพื่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ การรับฟังมุมมองที่เห็นต่าง และการยอมรับซึ่งกันและกัน ย่อมเป็นประโยชน์ที่สุดทั้งต่อตนเองและส่วนรวม แล้วพบกันใหม่ครับ